ตัวคนนี้คือว่าไทย มาซีดป่าครับมานี่ตกป่าคลิปที่หาตกป่าอ่ะ มาไทย พูนไปยืนอยู่สูงๆไปนะ ตรงนี้ปะ ถ่ายเห็นคนพร้อมเด้อ ให้เห็นหน้าพร้อมไทย ถ่ายวิดีโอเด้ออย่าไปกดเด้อ อืม ไม่ต้องปิดได้อนึงไง อืม ยังไงยังสั่น ไทยขาเขาเยอะหันละ ยังพันได้เล่นเกมอยู่แม่อย่าเพึ่งไปกดเด้อ ยังไงยังเล่นเกม ฮะ ยังไงเล่นเกมบ่ เล่นเกมตายแล้วล่ะเล่นเกมจนตาย กินบ่เก่ง ตัวเลขมันเดือนมันนะ เดิน
ไอ้มือสั่นเด้ มันก็จะสั่นแต่มันก็ขึ้นไปอีกมันจะเมินเนี่ยหัน คุณมีเอกคุณไปยืนนี่ เนี่ เท่าย น ขึ้นไปอยู่ตรงสูงเลยโลด ปลายังนะแม่ ปลาอีสรุปปลากัดสุก เห็นปะ เห็น แม่ลูกคือว่าปลานิน เห็นว่า เห็น โอ้ขาพิษเนาะใครรู้ก็เอาคุณพ่อเอาพี่รุดมือ งูไม่คุ้มค่านะคะ ดีก็หายหายไปไหน มือแรกก็ต่อตัวนี้แล้วเสียดายอยู่ มันจะเป็นมันนั่งที่เป็นแถว 3-4 คนเสียดายมาก หน้าพ่อไปเนี่ย มาแล้วเดี๋ยวแล้วยืนในเทิงเหมือนเขาพูดเองเขาว่าถ้าบริษัทที่เราออกมาแล้วมี จะลิงอันนั้นนะแต่พวกคือจังที่นั่นนี่มันอันนี้มันขืดอันนี้มันต้าน ว่าก่อนปูเลยนะ อันนี้มีได้ป่ะ นี่บ่แม่ปลานินน่ะ จ้านี่แหละปลานิล เห็นปะ เห็น เห็นไหมต้องดูดลง เฮ้ยดิ อู้ยัน มันเข้าไปสดเข้าไปทั้งในนั่นไง เสด็จ อีกุ้ง จ้ะ เห็นหรือเปล่า เจ๊พุ่มไปย่างดีเบสลุดเกาะอยู่เสืองขางนิดทุบป่า กินรถ ปลาเนียน เจ๊ที่ งามคือผู้ตักนี่ล่ะ
ติดอันนั้นเทียบกัน โอ้กินกันโดนแล้วออกเลย มันเข้าไปแล้วกว่า อืม มันเป็นแล้วตุ่มที่แรกคุณบอก ดูนะ ตุ่ม คุณน่ะ ไปทั้งเลยนี่อะไรละบ้านเขาไปเลิกเอาออกได้นะมีน้าออกบ่ชิม ออกไปอยู่ เอาชิมบ่สนะมันอันนั้นมันถึงเป็นแกนถุงที่แรกมันบ่ทันอยู่อันต้องซื้อตัวนี้ติดไปพร้อม เนี่ยทันลงไป มันหลุดบ่เพราะมันหลุดละ ลงแล้วก็เก่าบ่หำเนี่ยเห็นปิดเลยปะ รถแล้วบ่ ปิดละ นั่นแหละบูท7-8 ปีดีมั้ยนั่นแหละบ่ได้เสียงสิได้คิดเหรียญนี้ พอไป ไปแล้วกระเจ้าซุ้มที่ม้ามีแหละกระเจ้ามาคักเลยขอลงเป็นครั้งเนี่ยเจ้ามาวานไว้ก่อนมือจะลง หอดวันไปก้อนบุญอ่ะ กระเจ้าลงเป็นทางกินฮอดขานี่ ดอกบัวมาใส่ เลย ไหน นี่แหละวะ ไม่สิซื้อแล้วตากกระสัน เอาไปได้บลักกุก ก็จะได้เป็นตัวเขาเลยเพราะว่าใส่ใบหลังก็ใส่สามหลังสั่งไปได้หน่อยนึงเมื่อสิซื้อแล้วตัดของอย่าลืมอ่ะ เอาวางลง อยากเบิ่งปูเลย จ้าจากขนาดนี้ใส่ก็สั่นหลามดเรียนไซส์หน่อย ว้าย เดี๋ยวสมอที ใช่นะ
ได้ได้แล้วบ่ เออ ได้แล้ว ย้อนแสงก่อนถ่ายมันจะทางปุ่น เห็นบ่ เห็นรอคือเก่า มื้อนี้ก็ขอจบคลิปตกปลานะครับมื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันนะครับมาเบิ่งผลงานก่อนหัวแล้วบ่เนาะ นี่ว่าคน ใบบ่ใหญ่ได้ยกซอยนะโซ่อยู่ป่ะอ่ายังขวดอยู่ วายวาย ได้น่าได้หลายกับมือนี่ เอาอยู่ไว้แล้วเนาะเดี๋ยวทั้งบ้านถือมาได้หลายคนจะชัว ได้ฮอตตะบูไป ผมมู2ตัวไปไหนมันก็ไปได้หลายคักแท้ สิทธิ์เมียกุ้งนะครับสิทธิ์เมียกุ้ง จิเมียข้างบ้านถือให้เมียบ้านโนนทันน่ะ ไปนอนถาดก่อนครับ เอาเป็นลงนอนถาดก่อนเขาสิเป็นลงบันแม่เฒ่าเขา เป็นรวงกันสิ ลงฝุ่นแล้วก็สิอ้อมฝุ่นเขาโรงงานตัวบัด ได้ไปเฮ็ดงานสมเอาบ้านแม่เฒ่าอยู่บ้าน เย็ดเพื่อนบ้าน บ้านอื่น น้อ นะ งก คะ อง น้องกล่องมันคือ คู่มากับว่าเขานอนอยู่โรงงานแบบเขากะเขาทำงาน นั่นนี่มันงานเลยดี เขามีโรงงานเขาเฮ็ดหมองให้นอนหมองให้อยู่หมองให้ เมียเฮ็ดน้ำกันบ่ จ้าเมียเขากะเจ้า เอาไทย เขากะเจ้านอนอยู่น้ำกัน ถ่ายวิดีโอครับ แต่ว่าบ่ได้เสียเงินค่าห้องค่าหยังได้สิตาค่ากินทำไปบ่ได้ ย่างเนาะตัวกว่า สิกิเดียน มันก็มีทุกแกมือคือกันแล้วเนาะ ครับ ไปตลอด เดี๋ยวว่าเบิ่ง มาทางที่ก็ไปทางไหนเอ้าตามกัน ตามแก่นั่นนะก็ได้รถ ทำงาน บ่ได้มาแล้วครับ ขัน13ไป 13ได้อยู่ครับ มันอยู่13คนนั้นนี่เขาจะทำ เขาเรียกว่าสิเอา12 3ถึง 15 15บ่ ว่าสิเอา12 13หมู่เพราะว่ามัน ขันมือบ้านมือก้อนขันเพิ่นเขากาเดึกน่ะออกกามาเพิ่นมาสิ ว่านี่เงียบบ่เนี่ย